สวัสดีครับผมอาทิตย์กุลนะครับวันนี้ก็จะมา DIY ชั้นวางของนะครับจากของในร้านทุกอย่าง20นะครับนี่ก็จะเป็นที่แขวนของแขวนเสื้อนะครับ20บาทแล้วก็เขียงนะครับ2อันนะครับอันละ20บาทนะครับทั้งหมดนี้ก็60บาทนะครับผมจะทำยังไงก็ไปดูกันเลยครับ
ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ DIY ของในร้านทุกอย่าง20บาทนะครับไม่เป็นชั้นวางของนะครับก็แข็งแรงทนทานนะครับใช้งานได้นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมา DIY อะไรอีกก็รอชมนะครับขอบคุณครับ